เมื่อเวลา 14:35 นาทีเกิดเหตุเคนก่อสร้างล้มทับบ้านเรือนประชาชนภายในซอยถนนลุ่งประชาถนนบรมราชชนนีแขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยในที่เกิดเหตุเป็นรถเคนก่อสร้างอาคารอยู่อาศัยรวมและอาคารโรงแรม7ชั้นล้มทับบ้านไม้2ชั้นเสียหายจำนวน4ห้องมีผู้ได้รับบาดเจ็บชาย1รายเจ้าหน้าที่อาสานำส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาผู้รับเหมาได้ทำการประสานเจ้าหน้าที่บริษัทที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการยกรถเคนดังกล่าวต่อไปบ้านพี่ป่ะไม่เขาไปแจ้งเขาไปไปแจ้งแล้ว